เปิดมานานกี่ปีแล้วนะครับพี่ปีหน้าเนี่ยจะครบ40 ปีแล้วครับไอ้หอเยอะนะพื้นที่ใหญ่แต่คนนี่ผมแทบไม่เจอเลยอ่ะจริงๆระบบของการบริหารจัดการโรงแยกก๊าซเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเป็นระบบที่เราควบคุมอัตโนมัติพี่สอเคยไปแท่นขุดปะครับ ยังเลยครับพี่รู้จักคนที่พาเราไปได้ไหมครับ รู้จักครับถ้าอยากไปบอกผมได้เลย ไอ้คนที่พิมพ์ใจเย็นๆก่อนนู่นคือท่อที่นำเอาก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยขึ้นมาเพื่อแยกก๊าซนะครับแต่แยกยังไงเดี๋ยวทางวิทยากรคือพี่สอจะเป็นผู้อธิบายให้เราเข้าใจกันครับผมสรนัยเลิศอักษรนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่แยกก๊าซธรรมชาตินะครับเป็นผู้ดูแลพื้นที่โรงแยกก๊าซธรรมชาติระยองที่นี่ทั้งหมดครับนี่คือจุดแรกเลยใช่ไหมครับที่เอาก๊าซขึ้นมาจากอ่าวไทยครับใช่ครับแสดงว่าก๊าซอันนี้เนี่ยเป็นท่อก๊าซที่มาจากทางทะเลมาจากตัวท่านขุดเจาะบนอ่าวไทยเหรอครับพี่ใช่ครับเราเห็นตรงเนี้ยเราเข้าใจนะว่าคงมาสร้างติดที่มาตาพุทธเนี่ยเพราะว่าอยากให้มันใกล้แต่จริงๆท่อเนี้ยไอ้จากจุดขุดเจาะครับมันยาวเท่าไหร่ครับก็ความยาวทั้งสิ้นประมาณ420 กิโลเมตรครับกรุงเทพไปไหนวะ420 กิโลก็ต้องไปประมาณแถวพิษโลกอะไรอย่างงี้ได้ไหมประมาณพิษณุโลกได้ไหมในอ่าวไทยครับผมคิดว่ามันมีแท่นขุดเจาะเยอะใช่ไหมครับพี่มันรวมกันยังไงให้มันเหลือท่อเดียวอย่างเงี้ยครับในอ่าวไทยเนี่ยเรามีหลุมขุดเจาะแยกออกไปหลายๆหลุมเขาก็จะมีวิธีการรวมเอาแก๊สต่างๆเนี่ยมาเชื่อมต่อกันเป็นเน็ตเวิร์กอยู่ที่อ่าวไทยเลยแต่ว่าท่อที่นำส่งนะครับแก๊สที่รวมแล้วขึ้นมาบนฝั่งเนี่ยมีเพียง3เส้นในอดีตท่อเส้นแรกเนี่ยจะเป็นท่อขนาด34นิ้วเราใช้งานมาจนเต็มแล้วเราก็ขยายเป็นท่อเส้นที่2อีกก็คือท่อขนาด36นิ้วแต่ก็ยังไม่พอต่อการใช้งานจนกระทั่งปัจจุบันเรามีท่อเส้นที่3คือท่อเส้นนี้เป็นท่อขนาด42นิ้วครับเพื่อรับก๊าซจากหลุมก๊าซในอ่าวไทยทั้งหมดแล้วส่งขึ้นมาบนฝั่งครับคำว่าก๊าซธรรมชาติหมายความว่าเวลามันเป็นท่อที่เป็นแบบนี้มาครับลักษณะเป็นอากาศหรือว่ามันเป็นมีของเหลวอะไรเข้ามาด้วยหรือว่ายังไงครับพี่ก๊าซอยู่ในท่อเนี่ยก็เป็นของผสมครับเอาว่าไปจริงๆแล้วก๊าซเราได้จากธรรมชาติถูกไหมฮะครับวันที่ขุดออกมาแรกๆเนี่ยมันก็มีทั้งเขาเรียกเป็นเฟสมีทั้งเฟสที่เป็นทั้งก๊าซและเฟสที่เป็นทั้งของเหลวของเหลวบางส่วนจะถูกดักไว้ที่แท่นเจาะอยู่แล้วเพราะว่าการที่ส่งมาในท่อระยะยาวเนี่ยถ้าจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยมันต้องส่งมาเป็นเฟสเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะดักของเหลวบางส่วนไว้แล้วก็ส่งมาเฉพาะตัวก๊าซแต่ว่าก๊าซนั้นก็ยังมีตัวสิ่งเจือปนอยู่นะเพราะว่าบนแท่นเจาะเขาไม่ได้แยกให้เราทุกอย่างก็แยกเฉพาะตัวของเหลวออกไปแล้วก็ส่งเฉพาะตัวเนื้อก๊าซที่มีสิ่งเจือปนเนี่ยขึ้นมาบนฝั่งครับฉะนั้นก๊าซทุกอย่างที่ถูกส่งมาก็เลยถูกส่งมาที่โรงแยกก๊าซธรรมชาติปตทที่นี่ใช่ครับจากขึ้นมาแล้วไปไหนต่อครับพี่จากจุดนี้ไปเราก็จะเข้าสู่กระบวนการแยกสิ่งเจือปนนะครับที่นี่ทำอะไรบ้างครับที่นี่ก็คือเราก็ดึงก๊าซแทนที่เราจะเอาแค่คุณสมบัติทางความร้อนไปเผาเราก็เอาคุณสมบัติทางเคมีของมันเนี่ยมาแยกเอาสารที่มีประโยชน์ต่อทางอุตสาหกรรมปิโตรเคมีซึ่งได้แก่พวกอีเทนโพรเพน LPG แล้วก็ NGL 4 ตัวเนี้ยจะมีคุณสมบัติในการที่เขาสามารถจะเอาไปแยกเป็นอุตสาหกรรมตั้งต้นของปิโตรเคมีได้ถึงจุดนี้มันพัฒนาเป็นตรงนั้นแล้วเนาะในเชิงของอีโคครับอยากรู้ว่าจริงๆแล้วก๊าซธรรมชาติมันสะอาดมากกว่าอื่นๆหรือเปล่าครับพลังงานอื่นๆเราต้องเทียบในเชิงของเราเรียกว่าเชื้อเพลิงที่มาจากฟอสซิลด้วยกันเพราะนั้นผมจะเทียบกับถ่านหินเทียบกับน้ำมันและก๊าซธรรมชาติถ้า3อย่างเนี้ยก๊าซธรรมชาติเนี่ยจะมีความสะอาดมากกว่า2อย่างที่เราพูดถึงเพราะว่าในถ่านหินกับในน้ำมันดิบเนี่ยมันจะมีสิ่งเจือปนที่เป็นตัวแปลกปลอมเยอะกว่าในก๊าซธรรมชาติแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับแหล่งก๊าซธรรมชาติด้วยนะแหล่งก๊าซธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ในโลกก็มีสิ่งเจือปนเนี่ยไม่เท่ากันแต่อย่างของแก๊สธรรมชาติของประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไฮโดรคาร์บอนเยอะสิ่งเจือปนเนี่ยไม่เยอะมากแปลว่าก๊าซธรรมชาติบ้านเราค่อนข้างสะอาดครับในแหล่งบ้านเราใช่ครับแก๊สจากท่อ42นิ้วนะครับก็จะถูกส่งเข้ามานะครับตามแนวไพป์แหลกนะครับแนวเส้นทางเดินท่อนะครับจะผ่านสู่อุปกรณ์ตัวแรกเราเรียกว่าฟิลเตอร์เซปาเรเตอร์ซึ่งตัวฟิลเตอร์เซปาเรเตอร์เนี่ยทำหน้าที่ในการแยกตัวอนุภาคที่เป็นสิ่งสกปรกในชั้นของฟิลเตอร์ส่วนในตัวเซปาเรเตอร์เนี่ยจะทำหน้าที่แยกในตัวของคอนเดนเซตนะครับที่เกิดการกั่นตัวจากก๊าซธรรมชาติออกมาเพื่อที่จะทำให้แก๊สที่ผ่านฟิลเตอร์เซปาเรเตอร์แล้วเนี่ยจะเข้าไปสู่กระบวนการถัดไปในรูปแบบของแก๊สล้วนๆว่าง่ายๆเอาแต่ลมไม่เอาน้ำใช่มีอะไรที่มันมีการกั่นตัวเป็นน้ำไม่เอาไม่อยากได้เข้าไปแต่ตอนที่มาจากอ่าวไทยเราก็รับเป็นเฉพาะเฟสที่เป็นแก๊สใช่ไหมครับพี่ครับอ๋อเขามาคอนเดนซ์หรือว่าเขามาควบแน่นกันอยู่ในระบบนึกถึงไอ้น้ำเราไอ้น้ำเรามันกั่นตัวได้ตลอดเวลาเพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าระหว่างทางที่วิ่งไปเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและความดันเพราะนั้นสภาวะของก๊าซธรรมชาติมันก็จะเกิดการกลั่นตัวของมันมีน้ำติดมาบ้างใช่ครับซึ่งเราจะเอาพวกนั้นออกไปในขั้นตอนนี้เราไม่อยากเรียกว่าน้ำเราเรียกว่าตัวก๊าซธรรมชาตินั่นแหละซึ่งมันอาจจะมีทั้งน้ำทั้งแก๊สธรรมชาติที่
เป็นของเหลวปนกันอยู่ในนั้น อืม เราจะดักออกหมด ส่วนที่เป็นสิ่งสกปรกที่เราฟิลเตอร์ทิ้งออกไปอะครับมันมีอะไรบ้างครับพี่ ก็ส่วนใหญ่เป็นอนุภาคสิ่งสกปรกอาจจะเป็นแค่สิ่งสกปรกที่ติดอยู่กับผิวท่อครับเพราะว่าท่อพวกนี้จริงมันก็อาจจะมีการสึกก่อนมีเศษโลหะเศษอะไรก็ได้ก็ตาม รวมไปถึงว่าสิ่งสกปรกที่อาจจะหลุดรอดผ่านมาจากกระบวนการของแท่นผลิตก็ได้ ก็จะมาดักไว้ที่นี่อีกแล้ว แล้วไอ้ฟิลเตอร์เหล่านี้ครับข้างในอะครับมันทำงานยังไงอะครับ เคยใช้ไอ้ตัวเครื่องฟอกอากาศที่บ้าน เคยครับ มันจะเป็นคัตริดแบบนั้นนะเป็นแท่งๆแบบนั้นนะค ครั รับบ ก็คือเข้าออกแบบเหมือนฟิลเตอร์ อ๋อก็คือเอาก๊าซธรรมชาติวิ่งผ่านเลย ใช่ครับหลักการง่ายๆ แต่เพียงแต่ว่าตัวฟิลเตอร์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมมันก็จะมีความซับซ้อนกว่านั้นแค่นั้นเอง โอเคเห็นภาพครับ แล้วหลังจากที่แยกเสร็จแล้วอะครับก๊าซไปไหนต่อครับ หลังจากที่แยกเสร็จแล้วนะครับจะเข้าไปสู่กระบวนการถัดไปก็คือแยกสารประหลอด ก็คือในก๊าซธรรมชาติของอ่าวไทยเนี่ยเราจะพบปริมาณของสารประหลอดเนี่ยเจือปนมาในปริมาณหนึ่ง ซึ่งถ้าบอกตรงๆเทียบกับก๊าซธรรมชาติที่อื่นไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าสารประหลอดพวกนี้มันมีผลต่ออุปกรณ์การผลิตในกระบวนการถัดไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารประหลอดเนี่ยทำปฏิกิริยากับอลูมิเนียม ถ้าเกิดเราปล่อยมันหลุดรอดเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้อลูมิเนียมเนี่ยเกิดการเสื่อมสภาพและเกิดการแตกร้าวได้ เราก็จะดึงเอาสารประหลอดพวกนี้ออกก่อน ดึงยังไงครับ โดยการใช้ตัวแคตาลิสต์นะครับ มันเป็นสารดูดซับชนิดหนึ่ง มีลักษณะเป็นเม็ดๆนะครับ นึกถึงพวกพริกไทยแล้วกันนะครับ คล้ายๆแบบนั้น เราจะใส่ไว้ในตัวของถัง2 ลูกเนะครับ แล้วเราจะปล่อยแก๊สวิ่งผ่านเข้าไป ตัวพวกนี้มันก็จะดูดซับพวกสารประหลอดไว้ในรูพรุนของตัวเม็ดเหล่านั้น สารประหลอดที่ดูดไว้เนี่ยก็จะรอจนกว่ามันอิ่มตัว พอถึงมันอิ่มตัวเราก็เหมือนกับมาโกยมันออกไปกำจัด แล้วเราก็ใส่ตัวใหม่เข้าไป จากหน่วยกำจัดประหลอดนะครับ แก๊สก็จะถูกส่งต่อไปยังหน่วยแยกคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ในหน่วยแยกคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันก็จะใช้หลักการคล้ายๆ กับหน่วยกำจัดประหลอดเหมือนกันเพียงแต่เราจะใช้สารละลายเอมีนนะครับเป็นตัวจับคาร์บอนไดออกไซด์โดยการที่ปล่อยให้แก๊สวิ่งผ่านไปในหอแล้วก็จะปล่อยสารละลายเอมีนลงมาเพื่อให้มันแลกเปลี่ยนและสัมผัสกัน ตัวสารละลายเอมีนเนี่ยก็จะจับ CO2 ไว้ ตัวแก๊สที่ถูกจับ CO2 ออกไปแล้วเนี่ยตัวแก๊สก็จะเข้าสู่กระบวนการถัดไป ส่วนตัวสารละลายที่อิ่มตัวไปด้วย CO2 เนี่ยเราไม่ได้เอาไปทิ้งนะครับไม่เหมือนกับของ ประหลอด หน่วยกำจัดประหลอดเราจะเอากลับมาที่เขาเรียกหอ regeneration โดยการที่เราจะดึงเอา CO2 ที่อยู่ในสารละลายเอมีนออก เพื่อให้สารละลายเอมีนเหล่านั้นเนี่ยถูกนำกลับไปใช้ในการจับคาร์บอนไดออกไซด์ได้อีก มันก็จะวนกลับไปกลับมานะครับส่วน CO2 ที่เราถูกแยกออกมานั้นเนี่ยเนื่องจากมันมีปริมาณประมาณ 20% ของก๊าซธรรมชาติทั้งหมดตัวนี้เนี่ยเราก็มีบางส่วนนะครับที่เราเอาไปใช้ทำให้ก่อให้เกิดประโยชน์ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็เข้าไปสู่โรงงานของพาร์ทเนอร์ที่อยู่ด้านข้างเนี่ยนะครับในการที่เอา CO2 เนี่ยไปทำเป็นน้ำแข็งแห้งซึ่งน้ำแข็งแห้งเนี่ยก็มีคุณสมบัติในการที่เราเอาไปบริจาคแล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของการทำฝนเทียมแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ CO2 ที่ทางพาร์ทเนอร์เป็นคนเอาไปแยกเนี่ยไปทำให้มันบริสุทธิ์ขึ้นเนี่ยก็จะเข้าไปสู่ในอุตสาหกรรมต่างๆที่ใช้ CO2 ในกระบวนการอย่างเช่นในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมแช่แข็งอะไรก็ตามถ้าเราไม่แยก CO2 ออกจากก๊าซธรรมชาติมันจะเกิดอะไรขึ้นครับพี่ CO2 เนี่ยมันมีจุดเยือกแข็งที่สูงกว่าไฮโดรคาร์บอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปเข้าสู่กระบวนการแยกก๊าซธรรมชาติที่เราใช้อุณหภูมิต่ำๆเนี่ย CO2 มันจะจับตัวเป็นน้ำแข็งแล้วมันจะอุดตันในระบบเพราะนั้นเราต้องดึงแยกออกมาเมื่อแยก CO2 เสร็จไปไหนต่อครับพี่ยูนิตนี้ก็คือยูนิตที่เราเรียกว่า dehydration unit นะครับเป็นยูนิตที่เราแยกความชื้นก็คือน้ำนั่นแหละที่ปนอยู่ในก๊าซธรรมชาติหลักการเดียวกันก็คือน้ำมันก็สามารถจะไปแข็งตัวอุดตันในระบบได้นะครับเพราะว่ามีจุดเยือกแข็งที่สูงกว่าลักษณะการทำงานของหน่วยกำจัดความชื้นก็ไม่ได้แตกต่างจากหน่วยกำจัดประหลอดภายในเวสเซลที่เราเห็นทั้ง4ลูกนี้จะมีสารดูดซับความชื้นอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเนี่ยแก๊สที่วิ่งผ่านไปเนี่ยก็จะโดนสารดูดซับความชื้นเนี่ยดูดซับความชื้นเอาไว้แต่ต่างจากหน่วยกำจัดประหลอดตรงที่เมื่อมันอิ่มตัวแล้วเราไม่ได้ขนไปทิ้งเราจะมีการสลับกันก็คือเอาแก๊สร้อนเนี่ยมาไล่เอาน้ำที่อิ่มตัวแล้วก็ไปดักเอาน้ำออกพอตัวของเขาถูกไล่น้ำออกไปหมดแล้วเราก็จะกลับมาเซอร์วิสเอาแก๊สเข้ามาใหม่เพราะฉะนั้นที่คุณเห็นมีทั้งหมด4ลูกเนี่ยเราจะสลับกันทำงานส่วนนี้ใช้งานส่วนนี้เซอร์วิสส่วนนี้รีเจนตรงนี้เซอร์วิสตัวนี้รีเจนก็จะมีโปรแกรมในการตั้งให้เขาทำงานก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆ ต้อง ได้ ครับสลับกันทำงานตัวสารดูดซับเนี่ยก็จะมีอายุการใช้งานเหมือนกับหน่วยกำจัดประหลอดก็จะมีการการันตี3 ปี 5 ปีแล้วแต่เราก็จะตั้งให้มันตรงกับวงรอบของการที่เราจะหยุดซ่อมเพื่อที่จะทำให้ไม่ให้เสียเวลาเราหยุดซ่อมแล้วหยุดเปลี่ยนเนี่ยมันจะทำให้เราต้องชัตดาวน์ระบบเราก็จะดูโอกาสที่มันแมทช์กันพอแยกน้ำเสร็จเรายังเหลืออะไรอีกจะเอาออกอีกไหมครับจากจุดนี้จะเข้าสู่กระบวนการลดความดันแล้วก็ลดอุณหภูมิ
เพื่อจะสู่กระบวนการแยกก๊าซ ลดความดันก็ผิดขึ้นช่ายนะฮะ ใช่ลดอุณหภูมิอ่ะเช็ดตัว ในตัวใช่ครับ หลังจากที่ผ่านกระบวนการแยกน้ำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาสู่กระบวนการที่เราจะเริ่มแยกส่วนที่เป็นองค์ประกอบทางเคมีแล้วแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการนั้นเนี่ยเราต้องทำอุณหภูมิและความดันให้มันลดลงก่อนที่เข้าสู่หอแยก ตัวอุปกรณ์สำคัญที่ทำให้เราลดอุณหภูมิและความดันได้เนี่ยเราจะวิ่งมาที่ตัว Turbo Expander Turbo Expander ก็เหมือนกับเราให้แก๊สที่มีความดันสูงเนี่ยวิ่งผ่านตัวเทอร์โบตัวนี้เมื่อความดันมันลดลงแล้วเนี่ยอุณหภูมิก็จะลดลงไปด้วยและเราจะได้กำลังออกมาไปขับตัวคอมเพรสเซอร์ความดันที่ลดลงเนี่ยจากเดิมที่เราวิ่งมาเนี่ยประมาณ40กว่าบาร์เมื่อวิ่งผ่านเทอร์โบเอ็กซ์แพนเดอร์แล้วเนี่ยจะเหลือประมาณ15บาร์นะครับก่อนเข้าหอกันนะครับอุณหภูมิเนี่ยก็จะวิ่งมาเนี่ยติดลงไปถึงติดลบ90องศาเซลเซียส ซึ่งตรงลบ 90 เนี่ย ตัวก๊าซธรรมชาติยังไม่ควบแน่นใช่ไหมครับ ไม่ควบแน่น ตรงนี้คือไม่ได้ใช้พลังงานไฟฟ้าเพื่อให้เขาเย็นขึ้นใช่ไหมครับเขาเย็นด้วยตัวเขาเองเหรอครับ ใช่ครับเพราะมันถูกลดความดันเนี้ยมันอุณหภูมิก็จะลดลงไปด้วยตามหลักของเทอร์โมไดนามิกแล้วจากจุดนี้ปุ๊บแก๊สเราก็จะถูกส่งเข้าหอแยกมีเทนตัวแรกหลังจากที่ออกจากตัวเทอร์โบเอ็กซ์แพนเดอร์แล้วเนี่ยแก๊สที่ถูกลดความดันลดอุณหภูมิแล้วเนี่ยก็จะเข้าไปที่หอโดยที่จากอุณหภูมิลบ90องศาเนี่ยเราจะทำให้ต่ำลงไปถึงลบ120โดยการใช้สารนำความเย็นเข้ามาช่วยเพราะด้วยตัวมันเองมันลดได้แค่นั้นแหละ90องศาแล้วในหอเนี่ยมันจะมีระบบการกลั่นลำดับส่วนเพื่อทำให้เกิดความบริสุทธิ์ของตัวมีเทนที่เราแยกเหมือนกับวนกลับไปวนกลับมาเพราะนั้นมีเทนจะออกที่ยอดหอ และเจ้ามีเทนที่เราได้จากหอ1เนี่ยครับเราเอาไปทำอะไรได้บ้างครับพี่ มีเทนที่ได้จากหอเนี่ยเราจะส่งไปเป็นก๊าซเชื้อเพลิงนะครับก็ส่งไปโรงไฟฟ้า ส่วนตัวที่ก้นหอเนี่ยคือตัวที่หนักกว่ามีเทนเราก็จะถูกส่งไปเข้าหอที่2ที่ยอดหอเนี่ยเราจะทำการแยกตัวอีเทนซึ่งที่หอนี้แหละที่เป็นตัวสารตั้งต้นของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีตัวแรกมันสามารถที่จะเอาไปเป็นผลิตภัณฑ์ทางอุตสาหกรรมปิโตรเคมีได้หลายอย่างเลยนะครับ อีเทนนี่มันเอาไปเป็นผลิตภัณฑ์อะไรที่ใกล้กับชีวิตประจำวัน ก็ทางปิโตรเคมีเนี่ยเขาจะไปผลิตเป็นเอทิลีนซึ่งถ้าถามว่าผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดจากเอทิลีนที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยยกตัวอย่างคือพวกท่อน้ำประปาที่เราเรียกโพลีเอทิลีนเนื้อมาสีดำๆอย่างนั้นเพราะนั้นแม้กระทั่งแผ่นอะไรที่ทำมาจากโพลีเอทิลีนทั้งหลายสารตั้งต้นก็คือมาจากตัว หอนี้นั่นเอง ครับผมตัวที่หนักกว่าอีเทนก็จะตกมาที่ก้นหอจากก้นหอเนี่ยก็จะถูกส่งเข้ามาที่หอที่3ยอดหอจะทำการแยกตัวโพรเพนออกมาโพรเพนก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นสารตั้งต้นของทางอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเพียงแต่คุณสมบัติทางเคมีมันจะแตกต่างจากอีเทน โพเพนเอาไปผลิตเป็นอะไรได้บ้างครับพี่ที่ใกล้กับชีวิตประจำวัน ก็ในอุตสาหกรรมนะครับเขาเอาโพรเพนเนี่ยไปผลิตเป็นพอพิลีนก่อนสิ่งที่ผลิตได้จากพอพิลีนง่ายๆที่เราเคยเห็นก็พวกผลิตภัณฑ์ที่ใส่อาหารที่เป็นฟู้ดเกรดต่างๆ เช่นพวกกล่องใสๆอย่างเงี้ยที่เราใส่อาหารซื้อขายกันนะครับอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะจริงๆมันทำได้เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งเราให้เรามองเห็นง่ายๆ แล้วหอนี้ก้นหอเราได้อะไรครับ ต้นหอจะได้ NGL แต่ส่วนตรงกลางหอเนี่ยเราจะได้ LPG ซึ่ง LPG เนี่ยเป็นส่วนผสมระหว่างโพรเพนแล้วก็บิวเทน LPG ซึ่งเราก็จะส่งไปเป็นก๊าซหุงต้มที่เราขายตามท้องตลาดส่วนก้นหอก็จะเป็น NGL ซึ่งมันเป็นเพนเทนนะภาษาทางเคมีก็เรียกเพนเทนจะถูกส่งไปเป็นสารตั้งต้นทั้งอุตสาหกรรมปิโตรเคมีได้เหมือนกัน ผลิตเป็นอะไรได้บ้างครับพี่ ในอดีตเราเคยส่งไปให้กับโรงงานที่เขาแยกไปตามพวกตัวทำละลายต่างๆ อ๋อ เอาไปเป็นสารตั้งต้นในการทำอุ ตั ต ว สาหกรร ทำ ม ละลาย อีกที อุตสาหกรรมสีอะไรเงี้ย แสดงว่าขั้นตอนการแยกก๊าซก็จะจบตรงนี้ ครับยังครับสิ่งที่ผลิตได้ทั้งหมดเนี่ยเราจะส่งไปเก็บไว้ที่ถังที่เรามีเก็บทั้งหมดเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าถังที่เราเห็นเนี่ยไม่ได้เก็บทุกตัวจะเก็บเฉพาะโพรเพนกับ LPG ส่วนที่เป็น NGL เนี่ยเราจะเก็บในถังทรงกระบอกตัวมีเทนกับตัวอีเทนเนี่ยเราไม่ได้มีถังเก็บเราจะส่งไปที่ลูกค้าโดยตรงเลย ถังก็ต้องมีรูปทรงต่างกันตามของที่อยากจะเก็บ ใช่ครับส่วนใหญ่ที่เป็นทรงกลมเนี่ยก็คือยังอยู่ในสภาพที่เรียกว่ายังมีสภาพเป็นก๊าซมากกว่าเพราะแรงดันมันจะออกทุกที่ทุกทางเท่ากันแต่ถ้ามีสถานะเรียกว่ามันเสถียรแล้วในสภาวะปกติเนี่ยเราก็จะเก็บในถังทรงกระบอก ซึ่งไอ้ที่บอกว่าส่งไปที่คู่ค้าต่อเลยเนี่ยอย่างเช่นมีเทนที่ไปทำเป็นไฟฟ้าก็จะไปที่โรงงานไฟฟ้าเหมือนที่เราเจอ แต่เราจะมีท่อส่งแก๊สรว ท่อ ม ส่งไปเลย เราส่งผ่านท่อไปแล้วก็รวมกัน เหมือนที่เราไปเจอที่นั่นละ ใช่ครับ หลายๆคนไปตามไปดูได้นะอันนู้น ที่นี่เปิดมานานกี่ปีแล้วนะครับพี่ ปีหน้าเนี่ยจะครบ 40 ปีแล้วครับนับตั้งแต่โรงแยกก๊าซหน่วยที่1นะครับในอดีตเนี่ยที่นี่ก็เป็นแค่จุดรับก๊าซก่อนที่จะมีโรงแยกก๊าซเพียงแต่ว่าเรามีโรงแยกก๊าซมาเนี่ยเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับก๊าซธรรมชาติ จุดรับก๊าซกับโรงแยกก๊าซมันต่างกันยังไงครับ เพ พี่ ราะว่าจุดรับก๊าซเนี่ยเรารับขึ้นมาเราก็ส่งไปให้โรงไฟฟ้าไปเผาอย่างเดียวนะครับควบคุมความดัน
ให้คงที่ ไม่ได้แยกเป็นอีเทนมีเทน ไม่ได้แยกเอาคุณสมบัติทางเคมีมาใช้เลยนะครับเอาไปเผาอย่างเดียวก๊าซธรรมชาติเราเนี่ยเป็นเราเรียกเวทแก๊สก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเราเนี่ยมีคุณสมบัติที่เราสามารถที่จะแยกเอาคุณสมบัติทางเคมีที่มีประโยชน์ได้ และมันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ถ้าเทียบก๊าซธรรมชาติเป็นอ้อยแทนที่เราจะได้อ้อยมาปั๊บเราโยนให้ช้างกินอย่างเดียว ไม่เราอาจจะทำเป็นน้ำตาลบ้างทำเป็นน้ำอ้อยบ้าง ถูกต้องกากอ้อยก็ยังเอาไปขายได้อะไรอย่างเงี้ยเราทำหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลยต้องมีโรงแยกก๊าซ ถ้าพวกเราจำกันได้เขาบอกว่าตอนเนี้ยเราใช้ก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยของเราประมาณ 70% ได้ ก็เกือบทั้งหมดนะครับเพราะว่าก๊าซธรรมชาติเนี่ยถือเป็นพลังงานหลักของประเทศไทยเลยตอนนี้ ผมจำได้ว่าเขาบอกว่ารีเซิร์ฟก๊าซธรรมชาติของไทยเหลือแค่ 5 ปีเท่านั้น อันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับว่าเรามีความสามารถในการสำรวจเพิ่มหรือเปล่าต้องอย่าลืมว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยมันก็คือแหล่งธรรมชาติ ถ้าเรามีโอกาสสำรวจเพิ่มตัวเลขพวกนี้มันก็สามารถปรับเปลี่ยนต่อไปได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงรีเสิร์ชเนี่ยเราก็จะพูดถึงข้อมูลในปัจจุบันเท่านั้นนะครับก็ต้องดูโอกาสในอนาคตว่าจะสามารถพัฒนาพื้นที่ไหนเข้ามาเพิ่มเติมได้หรือเปล่า ผมเดินเข้ามาตรงเนี้ยโรงงานใหญ่มากเลยอ่ะมันใหญ่ขนาดไหนครับที่เนี้ย ที่มีประมาณ700กว่าไร่ครับเกือบ800ไร่ โอ้สำหรับโรงงานเดียวเหรอฮะ เรามีทั้งหมด5หน่วยครับ นับตั้งแต่ปี 28 เราก่อตั้งโรงแยกก๊าซหน่วยที่ 1 จนถึงปัจจุบันเนี่ย เรามี 5 หน่วยเฉพาะพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยนะครับ มีอีกหน่วยหนึ่งอยู่ที่โรงแยกก๊าซขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช แสดงว่าในพื้นที่นี้จะมีเจ้าหอแบบนี้อยู่ประมาณ 5 เซตอย่างนี้เหรอครับ ใช่ พี่ ครับ ไอหอเยอะนะพื้นที่ใหญ่ แต่คนที่ผมแทบไม่เจอเลยอ่ะ จริงๆ ระบบของการบริหารจัดการโรงแยกก๊าซเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเป็นระบบที่เราควบคุมอัตโนมัติแล้วครับ พนักงานปฏิบัติการที่ควบคุมดูแลเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะควบคุมปฏิบัติการจากห้องคอนโทรลรูมกลาง ซึ่งจะมีพนักงานเนี่ยปฏิบัติงานอยู่บนหน้าจออัตโนมัติที่จะดึงข้อมูลจากภายในแพลนเนี่ยเข้าไปที่ห้องคอนโทรลรูมได้ สามารถปรับแต่งค่าหรือว่ามอนิเตอร์ตรวจสอบค่าต่างๆ ได้เลย ก็เป็นระบบที่ทำให้เกิดความมั่นใจว่าเราสามารถบริหารจัดการได้อย่างปลอดภัย ในฐานะที่พี่อยู่มา 35 ปี ครับ 35 ปีวันแรกอะจนมาผ่านทาง 35 ปีมันเปลี่ยนไปเยอะไหม โอ้ พี่ เป ที่ ลี่ยน นี่ แปลงเยอะมากครับเปลี่ยนแปลงเยอะมาก เพราะว่าจริงๆแล้วมันแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของก๊าซธรรมชาตินะครับที่ช่วยทำให้เกิดการต่อยอดทางเศรษฐกิจได้ การเจริญเติบโตของหน่วยแยกก๊าซเนี่ยทำให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยก๊าซธรรมชาติเนี่ยมีคุณค่ากับทางประเทศชาติเป็นอย่างมากนะครับทั้งในเชิงเศรษฐกิจ เพราะว่าตอนที่โรงแยกก๊าซเกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างงานในอุตสาหกรรมต่างๆ ที่เป็นอุตสาหกรรมต่อเนื่องได้ค่อนข้างเยอะ อันนี้ถือว่าจริงๆเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็โดยเฉพาะประชาชนที่ทำงานในพื้นที่นี้ หรือว่าชุมชนที่เคยอยู่ในพื้นที่นี้เท่าที่ผมสัมผัสมาเนี่ยก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อย่างที่บอกว่าในบรรดาพลังงานทั้ง 3 อย่างเนี่ยก๊าซธรรมชาติถึงเป็นพลังงานหลักของประเทศเรา และเป็นพลังงานที่สะอาดที่สุดด้วย เอามาเขาเรียกว่าสกัดให้มันได้ประโยชน์ได้มูลค่าสูงสุดด้วย ซึ่งผมก็คาดหวังเป็นเช่นนั้นเพราะว่าในช่วงเวลาที่เราได้เดินรถก๊าซมาถึง 40 ปีเนี่ยเราก็เชื่อมั่นว่าจริงๆเนี่ยเรามีความตั้งใจนะครับที่จะสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติและก็แผ่นดินโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะสร้าง value เนี่ยให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างน้อยอุตสาหกรรมกับประชาชนเนี่ยต้องอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน เดี๋ยวนี้กลายเป็นมีคำสำคัญขึ้นมาเนาะคือความมั่นคงทางพลังงานอะเมื่อก่อนเราไม่เข้าใจไม่ค่อยเห็นคุณค่านะพอเราไปหลายๆที่เราเห็นคุณค่าแล้วความมั่นคงทางพลังงานนั้นสำคัญ แต่เราไปดูโรงไฟฟ้าแล้ว เรามาดูที่เอาก๊าซขึ้นมาแล้วหวังว่าพวกเรา4 คนคงไม่ต้องไปถึงท่านขุดเจาะนะฮะ ไม่แน่นะครับไปก็ดีนะครับ แต่อยากรู้คิดดู 40 ปีก่อนอะไปก่อสร้างยังไงอะกลางอ่าวไทยอะ แล้วไปสร้างยังไงอ่ะ พี่สอเคยไปแท่นขุดปะครับ ยังเลยครับ พี่รู้จักคนที่พาเราไปได้ไหมครับ รู้จักครับถ้าอยากไปบอกผมได้เลย ไอ้คนที่พิมพ์ใจเย็นๆก่อน ไม่ต้องพิมพ์ตีมือแล้วนะ พิมพ์ลงมาเราดูนะ ถ้าคุณไม่อยากไปส่งผมไปคนเดียวก็ได้ ไม่ ผมอยาก มันไปแล้วมันไปนานนะ มันต้องขึ้นหอใช่ไหมครับพี่ ครับใช่ครับก็เป็นทางที่สะดวกที่สุดแล้วกันเอางั้นดีกว่าเขามีหลายทางแหละแต่ว่าเป็นทางที่สะดวกที่ ข สุ อบ ด คุณขอครับชิ่งดีกว่าไม่เอาดีกว่า